ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มายืนอยู่บนหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่สวยที่สุดในไต้หวัน แต่ทว่าการเดินทางในครั้งนี้กลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทุกย่างก้าวล้วนเต็มไปด้วยความท้าทายเพื่อพิชิตจุดสูงสุดที่ความสูง 3,422 เมตร และนี่คงเป็นบันทึกการเดินทางที่เราจะไม่มีวันลืมเหอหวนซานนอร์ทพีคเช้าวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม เราเริ่มต้นออกเดินทางเวลา 8:25 โดยขึ้นรถบัสที่ได้จองไว้ล่วงหน้ามุ่งสู่ภูเขาเหอหวนซานนอร์ทพีคระหว่างการเดินทางบนรถบัสทิวทัศน์ข้างทางเต็มไปด้วยหมอกขาวที่ปกคลุมยอดภูเขาความตื่นเต้นค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆยิ่งใกล้เข้าสู่จุดหมายยิ่งได้เห็นวิวที่สวยงามจากหน้าต่างราวกับว่าที่แห่งนี้กำลังรอต้อนรับการมาเยือนของเราอยู่รถบัสใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงก่อนจะมาถึงสถานีจอดสุดท้ายตอนก้าวลงจากรถเราได้แต่คิดว่านี่เรากำลังจะเดินเขาต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกในชีวิตจริงๆหรอแต่ความกังวลในใจกลับยิ่งทำให้รู้สึกถึงความท้าทายและหวังว่าความสวยงามของธรรมชาติข้างหน้าจะคุ้มค่ากับการมาในครั้งนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบตอนนี้หนาวมากโอ้ยทุกคนดูบรรยากาศแต่ว่าเราต้องทำเวลาหน่อยนะเพราะว่าเราต้องกลับมาขึ้นรถทุกคนหัวฉันไม่ไหวแล้วเออเราต้องกลับมาขึ้นรถนะคะตอน3:50ไม่รู้จะทันไหมยังไม่มีแผนสำรองตอนนี้ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดทางขึ้นแล้วความตื่นเต้นยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกทีเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงกันนะเริ่มอยากรู้แล้วสิทุกคนหนาวมากทางเดินเราเริ่มเดินขึ้นเวลา 9:30 น.ทางเดินตรงหน้า100 เมตรแรกก็จะเป็นเส้นทางหินชันที่ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่งเริ่มเดินได้ไม่นานก็เริ่มเห็นความชันของเส้นทางแล้วหรือว่างานนี้จะไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้ตอนแรกแต่เส้นทางที่ยิ่งท้าทายกลับทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเราเดินต่ออย่างระมัดระวังพร้อมกับเสียงลมหายใจที่เริ่มถี่ขึ้นนี่คงเป็นสัญญาณว่าการเดินทางครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงระหว่างทางเดินก็จะมีป้ายบอกระยะทางเป็นระยะซึ่งช่วยให้เรารู้ว่าเราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วตอนนี้ตัวเลขบนป้ายบอกว่าเราเดินมาเพียงแค่ 0.1 กิโลเมตรเท่านั้นและสิ่งที่เห็นตรงหน้าก็เป็นหินชันที่ต้องไต่ขึ้นไปอีกทุกคนมันแอบยากอ่ะแล้วคือทางแบบวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 8 องศาโชคดีที่ยังมีแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาเป็นระยะช่วยเพิ่มความอบอุ่นเล็กน้อยและเติมพลังให้การเดินทางครั้งนี้ไม่หนักหนาจนเกินไประหว่างทางเราก็จะได้เจอผู้คนเดินสวนลงมาเรื่อยๆแต่ตัวเราเองได้แต่ก้มหน้าเดินต่อเพื่อมุ่งสู่ยอดเขาเพียงลำพังความเงียบและจังหวะก้าวเท้าของตัวเองกลายเป็นเพื่อนร่วมทางในความท้าทายครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงกี่โมงนะคะเราเริ่มเห็นคนข้างบนเขาแล้วนะก็คนค่อนข้างเยอะเลยไม่เหงาแน่นอนตอนนี้เราเดินทางมาได้ประมาณ 0.3 กิโลเมตรแล้วแม้จะเป็นระยะทางสั้นๆแต่ความชันของเส้นทางในช่วงแรกและลมหนาวที่ปะทะอยู่ตลอดก็ทำให้รู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าเล็กน้อยอันนี้เป็นการแบบเดินเขา
ต่างประเทศครั้งแรกของเรา แล้วก็มาคนเดียวด้วยตื่นเต้นมากไปกันต่อค่ะโอ้ยไปกันต่อเส้นทางตรงหน้าตอนนี้เริ่มเห็นเป็นเนินเขาสูงชันทอดยาวขึ้นไปพร้อมกับผู้คนที่กำลังมุ่งหน้าขึ้นสู่ยอดเขาภาพที่เคยวาดฝันไว้เริ่มชัดเจนขึ้นทีละนิดความเหนื่อยล้าที่สะสมมาค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งขึ้นไปต่อโอ้ยทางแบบโอ้ยงงอ่ะทางนี้โอ้ยแค่ฉันอยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงเราเริ่มเดินขึ้นมาสู่ด้านบนเขาลมหนาวเริ่มพัดแรงจนรู้สึกได้ว่าความหนาวยิ่งทวีคูณแต่ความสวยงามของวิวรอบตัวก็ยังช่วยเติมพลังให้ก้าวต่อไปได้อย่างไม่ลังเลเราคอยสังเกตแผ่นป้ายบอกทางเป็นระยะเพื่อให้มั่นใจว่าเรายังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องพร้อมทั้งสังเกตผู้คนรอบตัวว่ายังมีเพื่อนร่วมเดินทางที่มุ่งสู่ยอดเขาเช่นเดียวกันการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ความท้าทายแต่ยังต้องอาศัยความระมัดระวังในทุกก้าวเพื่อให้มั่นใจว่าทริปนี้จะปลอดภัยจนถึงปลายทางที่ตั้งใจไว้ตอนนี้บรรยากาศรอบตัวถูกล้อมรอบด้วยทิวเขาสลับซับซ้อนและสายหมอกบางๆที่พัดผ่านเราอยากหยุดพักเพื่อชื่นชมกับธรรมชาติตรงหน้าให้เต็มตาแต่ทว่าในใจเราก็ยังมีความกังวลเล็กน้อยว่าจะสามารถเดินขึ้นไปถึงยอดเขาและกลับลงมาได้ทันเวลาหรือเปล่าความคิดนี้แวบขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกกดดันเล็กๆแต่เราก็พยายามบอกตัวเองให้โฟกัสกับก้าวต่อไปตรงหน้าก่อนยิ่งเดินขึ้นมาเท่าไหร่ความสวยงามตรงหน้าก็ยิ่งปรากฏทิวเขาที่โอบล้อมสายหมอกที่ลอยผ่านและแสงแดดอ่อนๆแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าตอนนี้เราได้มายืนอยู่ที่นี่จริงๆสถานที่ที่เคยเห็นแค่ในรูปภาพกลายเป็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าชื่นชมกับธรรมชาติได้ไม่นานความสวยงามตรงหน้าก็เริ่มถูกบดบังด้วยหมอกที่หนาขึ้นเรื่อยๆจนทุกอย่างรอบตัวเริ่มดูเลือนลางส่วนความหนาวเย็นก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะตอนนี้ความกลัวเริ่มแทรกเข้ามาแทนที่ความตื่นเต้นเราเดินต่อไปท่ามกลางหมอกหนาที่ค่อยๆปกคลุมเส้นทางด้านหน้าจากที่เคยมองเห็นวิวทิวเขาที่ทอดยาวไกลสุดสายตาตอนนี้กลับเหลือเพียงเส้นทางเลือนลางในระยะใกล้แค่ไม่กี่เมตรความงดงามที่เคยเห็นถูกกลืนหายไปในความขาวโพลนของหมอกสีหน้ายิ้มแย้มที่เคยมีค่อยๆเปลี่ยนเป็นความกังวลที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยมเริ่มสั่นคลอนในทุกๆฝีก้าวแต่ถึงอย่างนั้นความตั้งใจที่จะก้าวไปให้ถึงจุดหมายก็ยังคอยผลักดันให้เราเดินต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ความหวังเริ่มกลับมาอีกครั้งตอนที่เห็นป้ายบอกระยะทางว่าจุดหมายของเรากำลังจะถึงในอีก 0.2 กิโลเมตรเท่านั้นถึงแม้ความหนาวเย็นจะแทรกซึมไปทั่วร่างกายแต่แรงใจที่จะพิชิตจุดสูงสุดของยอดเขาก็ยังคงไม่จางหายเรารีบเร่งฝีเท้าเพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุดให้เร็วที่สุดเพราะร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเป็นในว่าเราอาจจะไม่สามารถทนกับความหนาวเย็นนี้ได้นานนักเราทำได้แต่บอกตัวเองว่ามาไกลขนาดนี้แล้วอีกเพียงนิดเดียวก็จะถึงปลายทางที่รอคอยถึงแม้เราจะเริ่มรู้แล้วว่า
ภาพตรงหน้ามันอาจจะไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่วาดฝันไว้ แต่เราก็ยังอยากเอาชนะความท้าทายนี้ให้ได้ และในที่สุดปลายทางที่เราเฝ้ารอก็กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้า ทุกคนเรามาถึงแล้ว ตอนนี้ความเหนื่อยล้า ความหนาวเย็น และความท้าทายตลอดเส้นทาง ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกของความภูมิใจ ที่ได้เดินทางมาถึงจุดสูงสุดนี้จนสำเร็จ และถึงแม้ภาพตรงหน้าจะเป็นเพียงหมอกขาวโพลนที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ซึ่งมันคงไม่ใช่ภาพปลายทางที่สวยงามนัก แต่การได้ก้าวข้ามความเหนื่อยล้าและความกลัวต่างหากที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้มีความหมาย สรุปการเดินทางครั้งนี้คงไม่ใช่แค่เพียงการพิชิตยอดเขา 3,422 เมตร แต่ยังเป็นการพิชิตความกล้าและขีดจำกัดของตัวเอง ทุกย่างก้าวล้วนเต็มไปด้วยความหมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้คงจะเป็นประสบการณ์ที่จะคงอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอด และนี่คือบันทึกการเดินทางเหอหวนซานนอร์ทพีค